After the king left the robbers' village, he came upon the hermits' village, but there were no hermits. They had all gone to the forest in search of fruit to eat. พระราชาทรงเสด็จหนีจากหมู่บ้านโจรมาได้ระยะหนึ่งก็ถึงอาสมของเหล่าฤาษีในเวลานั้นเหล่าฤาษีต่างเข้าป่าหาผลไม้กัน Only the older bird Pupaka was at the village. When Pupaka saw the king, he flew to meet him. เหลือก็แต่นกปุพกะตัวเดียวเมื่อปุพกะเห็นพระราชาเสด็จมาถึงก็รีบบินไปต้อนรับ He spoke politely to the king. Hello, great king. Pleased to meet you. I'm sorry, but all the hermits have gone to the forest to find some fruit. Please be my guest. และถวายพระพรว่าข้าแต่พระมหาราชาพระองค์เสด็จมาดีมิได้เสด็จมาร้ายในเวลานี้ฤาษีทั้งหลายพากันเข้าป่าเพื่อแสวงหาผลไม้ Even though I don't have anything special to give you, please make yourself at home. Help yourself to any fruit you wish and as much fresh water as you want. ข้าพระองค์ไม่มีมือจะทูลถวายขอพระองค์ทรงเลือกเสวยผลไม้และน้ำเย็นตามปรารถนาเถิด The king was pleased with Pupaka and told him, You're a very high bird. You're not like another bird I met earlier today. พระราชาทรงพอพระทัยในนกปุพกะตรัสชมเชยว่าเจ้าช่างเป็นนกแขกเต้าที่ดีมากช่างต่างจากนกแขกเต้าตัวนู้นยิ่งนักThat bird only spoke words that were not polite. He only wanted to hurt and kill me. You are very different from the other bird. นกตัวนั้นพูดแต่คำหยาบคายว่าให้จับพระราชาให้ฆ่าพระราชานกสองตัวนี้ช่างแตกต่างกันจริงๆ The older bird answered, Actually, that other bird is my younger brother.นกปุพกะกราบทูลว่ามหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ทั้งสองเป็นพี่น้องกัน A long time ago, a strong wind blew us to a different village. สติกุมภะ My younger brother fell down in a village of robbers. เติบโตกันมาจากป่าใกล้ภูเขาแต่ถูกลมพัดไปอยู่คนละถิ่นสติกุมภะตกไปอยู่ในหมู่บ้านโจร In that village,My brother only heard the bad words and saw the bad actions of the robbers. จึงได้รู้เห็นแต่การปล้นฆ่าและการกระทำชั่วร้าย While I grew up here with the hermits who spoke good words and did good things, that's why we are different. ส่วนข้าพระองค์มาอยู่ในอาสมฤาษีผู้ประพฤติธรรมมีความไม่เบียดเบียนและมีความสำรวมเราทั้งสองจึงแตกต่างกันพระเจ้าค่ะ After that,The bird shared some good words with the king. If you become friends with good or bad people, you will change the way you act and speak. จากนั้นปุพกะได้ให้ข้อคิดแก่พระราชาว่าขอเดชะบุคคลคบคนเช่นใดเป็นสัตตบุรุษอสัตตบุรุษผู้มีศีลหรือไม่มีศีลย่อมเป็นไปเช่นนั้นYour words and actions will become the same. A bad friend is like a poisonous arrow. Just as poison is dangerous, so is a bad friend. A clever man won't be friends with that type of person if he wishes to live free of sin. เพราะการอยู่ร่วมกันกับผู้นั้นเหมือนลูกศรอาบยาพิษย่อมทำให้แหล่งที่วางลูกศรเปื้อนยาพิษด้วยนักปราชญ์ไม่พึงมีสหายผู้ต่ำช้าเลยทีเดียวเพราะเกรงจะเปื้อนด้วยบาปกรรม It is the same as a fish that is no longer good to eat and has been covered by a leaf. That leaf will also have a bad smell. But being friends with a good person is like something with a good smell and has been covered by a leaf. That leaf will also have a good smell.
เหมือนการห่อปลาเน่าด้วยใบหญ้าใบหญ้านั้นย่อมมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปการคบหาสมาคมกับบัณฑิตเหมือนการห่อของหอมด้วยใบไม้ใบไม้ก็หอมฟุ้งไปด้วยฉันใดการคบหาสมาคมกับบัณฑิตก็ฉันนั้น These are the reasons why a clever man should avoid bad people and should only make friends with the good ดังนั้นบัณฑิตไม่ควรคบหาอาชญบุรุษควรคบหาแต่สัตบุรุษเท่านั้น The king was pleased with the good words from ปุพกะพระราชาทรงเลื่อมใสในสิ่งที่นกปุพกะกล่าวมาเป็นอย่างมาก When the hermits returned, the king invited them to live in his very big garden where he could serve and take good care of them. เมื่อหมู่ฤาษีกลับมาแล้วพระราชาจึงเชื้อเชิญให้เข้าไปพำนักอยู่ในสวนของพระราชาเพื่อจะได้อุปถัมภ์บำรุง From then on the hermits agreed to stay in the king's garden. The king also became kind to other animals and freed all the birds in cages. และทรงให้ปล่อยนกทั้งหลายเป็นอภัยทานหมู่ฤาษีรับคำและพากันพำนักอยู่ณสวนของพระราชาจนตราบสิ้นชีวิต The story showed that having bad friends and wrongdoing will always bring you a bad life. So we should not associate with fools. เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าการมีเพื่อนที่ไม่ดีและมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องย่อมนำชีวิตที่ไม่ดีมาให้เราจึงไม่ควรคบหากับผู้ที่มีจิตใจที่ไม่ดีงามมีการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง Also, having good friends and right doings will always bring you a good life. So, we should associate with the wise. นอกจากนั้นยังพิจารณาได้อีกว่าการมีเพื่อนที่ดีและมีการกระทำที่ถูกต้องย่อมนำชีวิตที่ดีมาให้เราจึงควรคบหากับผู้ที่มีจิตใจดีงามมีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง Thank you all for listening to our story. I hope that you all get an idea to adapt in your future decisions and actions and your daily life. ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการฟังนิทานเรื่องนกสองพี่น้องหวังว่านิทานในครั้งนี้จะช่วยน้องๆในการเลือกตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตการเรียนหรือว่าการคบหาเพื่อนซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากการฟังนิทานเรื่องนี้คือการนำข้อคิดนำไปปรับใช้ในชีวิตของน้องๆนะคะขอบคุณมากค่ะ